สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องบุพเพร้อยร้ายเป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบ3 ปีของพ่อหมีและแม่หมีอย่างเต้ยพงศกรและเชียร์ที่คำพรเกมหวานเสน่ห์ชิงหัวใจครั้งนี้ใครตกหลุมรักใครก่อนมีลุ้นเป็นเรื่องราวของมุกมณีรองบก.สาวแห่งสำนักข่าวชื่อดังอย่าง Women on the Top เธอชินอยู่กับชีวิตที่เธอควบคุมทุกอย่างได้มาตลอด 27 ปี แต่แล้วชีวิตที่เป็นระบบระเบียบของเธอก็ถึงคราวสั่นคลอนเมื่อเธอต้องไปร่วมงานแต่งงานระหว่างเกตดาวนางแบบสาวเพื่อนสนิทของเธอกับทัศน์นายแพทย์หนุ่มหล่อและเธอยังได้พบกับชินกฤษเพื่อนเจ้าบ่าวที่เป็นทนายหนุ่มหน้าตาคมเข้มผู้มาพร้อมกับฝีปากคมกริบและเมื่อมีเหตุที่ต้องบักทักคารมกันอยู่หลายยกเธอรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเขาเองก็รู้สึกไม่กินเส้นกับเธอนักและทั้งสองก็คงไม่ต้องโคจรมาพบกันอีกหากไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาและเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงเดียวกันในสภาพเปลือยเปล่ายังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนั่นไม่ใช่คลื่นลูกเดียวที่สัตว์เข้ามาทำให้มุกมณีเสียศูนย์แต่อยู่ๆเธอก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเผยแพร่เฟกนิวส์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมใบหน้าของโสภิตานักแสดงสาวสมองกลวงและกำลังจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหลายล้านมุกมณีมั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของดารินรองบก.อีกคนของ Women on the Top ที่กำลังช่วงชิงตำแหน่งบก.กับเธอแต่ในเมื่อเธอไม่มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ปาริณีเจ้านายของเธอจึงจำต้องจ้างทนายฝีมือดีมาสู้คดีให้ซึ่งทนายคนนั้นก็คือชินกิจนั่นเองแม้จะเริ่มต้นกันได้ไม่สวยนักแต่เมื่อได้ใกล้ชิดกันในฐานะทนายและลูกความมุกมณีก็แอบยอมรับในความเก่งกาจของชินกฤษโดยเฉพาะหลังจากที่เขาไปสืบรู้มาว่าโสภิตาร่วมมือกับดารินใส่ร้ายมุกมณีพอเข้าใจผิดว่ามุกมณีจะมาแย่งเดชานักการเมืองที่เธอเคยคบไปทั้งที่ความจริงแล้วเดชาคือพ่อแท้ๆที่มุกมณีไม่ใยดีด้วยเพราะเคยทำร้ายจิตใจแม่ของเธอจนต้องตัดขาดกันไปเมื่อนานมาแล้วนั่นเองแต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชินกิจชนะคดีนี้ได้นั่นก็คือการที่เขาได้รู้ว่าปัจจุบันโสภิตาแอบคบหาอยู่กับสินชัยนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมชื่อดังซึ่งนอกจากจะเป็นคู่แค้นในอดีตของเขาแล้วยังมีลูกมีเมียแล้วอีกด้วยชินกฤษจึงใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นแต้มต่อให้สินชัยสั่งให้โสภิตายอมถอนฟ้องและกับการที่ไม่ต้องถูกภรรยาฟ้องหย่าเอาทรัพย์สินจนหมดเนื้อหมดตัวมุกมณีไม่ได้ดำเนินการแผนนี้เพียงลำพังแต่ยังขอร้องแกมบังคับพิมพ์ขวัญออร์แกไนเซอร์สาวแกร่งเพื่อนรักของเธอให้ต้องมาหัวหดก้นขวิดไปกับเธอด้วยซึ่งพิมพ์ขวัญก็ได้รับความช่วยเหลือจากจิมผู้ช่วยอ่อนหัดของชินกฤษที่ยอมขายข้อมูลของลูกพี่เพื่อแลกกับการให้พิมพ์ขวัญช่วยเขาจีบพลอยมณีน้องสาวแท้ๆของมุกมณีที่นอกจากจะเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่โชว์ไทม์แล้วยังแอบหลงรักเจ้านายอย่างไทม์อีกด้วยเห็นได้ชัดว่ามันคงนำไปสู่ความสัมพันธ์อีลุงตุงนางของพิมพ์ขวัญพลอยมณีจิมและไทม์อย่างแน่นอนข้อมูลที่พิมพ์ขวัญหามาได้เป็นประโยชน์กับมุกมณีมากนั่นก็คือการที่ชินกฤษชอบการแข่งขันเป็นอย่างมากเธอจึงตระหนักได้ในทันทีว่าวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการที่จะทำให้ชินกฤษหันมาสนใจเธอก็คือการหาคู่แข่งให้เขามุกมณีจึงบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากปรเมศเกย์หนุ่มผู้บริหารสตรีมมิ่งชื่อดังอย่างซีนทีวีซึ่งในอดีตเคยแอปแมนมาคบกับเธอเพื่อปกปิดเพศภาวะของตัวเองให้มารับสมอ้างเป็นคนรักของเธออีกครั้งแรกทีเดียวกันนั้นปรเมศก็ไม่คิดจะทำตามคำสั่งของมุกมณีเพราะเขามีคามินเด็กหนุ่มเจ้าของร้านกาแฟเป็นคนรักอยู่แล้วแต่ก็เป็นคามินนั่นเองที่บอกให้เขายอมช่วยเธอเพราะเห็นว่าสามารถให้มุกมณีเป็นกันชนไม่ให้ใครล่วงรู้สถานะของพวกเขาได้เช่นกันทุกอย่างเป็นไปตามแผนของมุกมณีเพราะไม่ว่าชินกฤษจะพยายามปฏิเสธตัวเองแค่ไหนและไม่ว่าตัวกวนใจอย่างดารินกับวีว่าผู้ช่วยของเธอรวมถึงศัตรูหัวใจอย่างนีรพัฒน์
จะพยายามเข้ามาวุ่นวายขัดขวางเพียงใดแต่ด้วยเทคนิคอันแพลวๆเต็มไปด้วยลูกล่อลูกชนของมุกมณีในเวลาไม่นานนักชินกิก็ตกหลุมรักมุกมณียังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวขณะเดียวกันการที่เข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมก็ทำให้มุกมณีเผลอประทับใจในตัวชินกฤษยังไม่ทันตั้งตัวเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อเธอได้รู้ว่าก่อนหน้าที่จะได้มารู้จักกันนี้เธอและเขาได้เฉียดกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เธอเผชิญความเสียใจในวัยเด็กหรือจะเป็นในยามที่เขาและเธอรับบทบาทสมมุติในโลกไซเบอร์ก็ตามทั้งหมดนี้ทำให้มุกมณีซึ่งโดยปกติไม่ใช่คนเชื่อในอำนาจที่มองไม่เห็นเริ่มตระหนักถึงพลังของพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสขึ้นมามุกมณีไม่ใช่คนเดียวที่ถูกความรักเล่นกลแต่ยังรวมถึงเพื่อนๆและน้องสาวของเธอด้วยขณะที่พลอยมณีคอยแอบปลื้มทามอยู่ห่างๆพลอยขวัญก็ต้องช่วยจิมที่แอบปลื้มพลอยมณีอยู่อีกทีให้สมหวังในความรักตามที่ได้ตกปากรับคำไว้แต่ไม่ว่าจะเล่นด้วยเล่ห์หรือเล่นด้วยกลใช่ทั้งมนต์หรือแม้แต่หมอดูจิมก็ดูจะไม่มีท่าทีสมหวังในความรักแต่กลับทำให้พลอยมณีปักใจเชื่อว่าไทม์คือเนื้อคู่ของเธอด้วยซ้ำจนเขาเริ่มท้อใจพิมพ์ขวัญ นั้นถึงแม้จะชอบต่อปากต่อคำกับจิมแต่เมื่อเห็นเขาซึมเศร้าจึงอดไม่ได้ที่จะปลอบใจโดยไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันจะนำไปสู่การเผลอจูบทำให้เธอเกิดอาการวาบหวิวหวั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนส่วนเกรดดาวนั้นแม้จะเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วแต่ก็ยังเจอเรื่องปวดหัวเมื่อเธอตกลงกับทัดไว้ว่าไม่ต้องการมีลูกแต่กลับจับได้ทีหลังว่าทัดวางแผนมัดมือชกจะให้เธอท้องให้ได้เกรดดาวโกรธมากจนหอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านทัดร้อนถึงชินกิจและมุกมณีที่ต้องวางแผนให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันอีกครั้งนอกจากแผนนั้นจะสำเร็จด้วยดีแล้วมันยังทำให้ทั้งคู่ได้รู้ความจริงว่าในคืนแต่งงานของทัดและเกตดาวนั้นมุกมณีและชินกฤษแค่จับพลัดจับผลูมานอนห้องเดียวกันแต่ยังไม่ได้มีอะไรเกินเลยแต่อย่างใดถึงแม้จะไม่มีการล่วงล้ำทางร่างกายแต่ในด้านหัวใจนั้นมุกมณีรู้ตัวดีว่าเธอถูกลุกล้ำมามากพอตัวเธอพยายามดึงตัวเองให้กลับมาคิดถึงเรื่องงานและวางแผนเผด็จศึกชินกฤษโดยการแทรกมีปัญหากับปรเมศจนต้องเลิกลากันเป็นการเปิดโอกาสให้ชินกฤษยอมเปิดเผยความในใจและขอคบหากับเธออย่างเป็นทางการทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เธอตั้งใจไว้พอหลังจากนั้นไม่นานมุกมณีก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านของชินกฤษและเธอก็ไม่พลาดที่จะขึ้นไปบนห้องนอนส่วนตัวของเขาเพื่อหยิบฮาร์ดดิสก์ที่เธอคาดว่าเป็นของเอวาแม้จะดูไม่ได้เพราะต้องเข้ารหัสแต่ก็นั้นแผนของเธอก็ไม่สูญเปล่าเมื่อเธอพบกับข้อมูลที่น่าสงสัยว่าครั้งหนึ่งชินกิจเคยเป็นทนายแก้ต่างให้สินชัยในคดีล่วงละเมิดทางเพศของเด็กสาวชื่อนุชชีมุกมณีไม่เก็บความสงสัยไว้นานเธอรีบตรงไปหานพเนภาแม่ของนุชชีซึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีดังกล่าวและได้รู้ข้อมูลอันชวนอึ้งเมื่อนพนภาด่าประณามชินกิจอย่างสาดเสียเทเสียอีกทั้งยังยืนยันความคิดของตัวเองว่าชินกฤษก็คงเลวไม่ต่างจากสินชัยไม่งั้นคงไม่ยอมทำคดีให้สินชัยคำยืนยันของนพนภาทำให้มุกมณีเกิดความสับสนเพราะถ้าเป็นความจริงก็เท่ากับว่าชินกฤษสมรู้ร่วมคิดกับสินชัยและอาจมีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจค้ากามภายในโชว์ไทม์ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ดูจะสวนทางกับภาพลักษณ์อันแสนดีและหลักความยุติธรรมแบบที่เธอเคยสัมผัสและทำให้เธอเริ่มหลงรักเขาซึ่งในขณะที่มุกมณีกำลังสับสนอยู่นั้นเธอไม่รู้ตัวเลยว่าความลับและแผนการของเธอก็กำลังจะถูกเปิดเผยเช่นกันเมื่อนีลภัสที่เฝ้าจับตามองมุกมณีมาโดยตลอดได้รับข้อมูลเรื่องที่ปรเมศเป็นเกย์จากดารินมันทำให้เธอยิ่งสงสัยในจุดประสงค์ที่แท้จริงของมุกมณีหลังจากใช้เวลาขุดคุยและปฏิปต่อเรื่องราวไม่นานนักนีรภัสก็เข้าใจความต้องการและแผนการของมุกมณีอย่างทะลุปุโปร่งซึ่งเธอก็ไม่รอช้าวางแผนทำให้ชินกฤษได้รู้เรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองในวันที่เขารักมุกมณีอย่างสุดหัวใจชินกฤษทั้งโกรธและผิดหวัง
เพราะนอกจากเธอจะเอาความรักมาเป็นเครื่องมือและล้อเล่นกับหัวใจของเขาแล้วสิ่งที่มุกมณีสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาและไทม์เพื่อนรักของเขาก็ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยเขามั่นใจว่าเรื่องขายตัวในโชว์ไทม์เป็นสิ่งที่มุกมณีคิดเองเองส่วนเรื่องที่เขาทำคดีให้กับสินชัยนั้นก็เกิดขึ้นเพราะความไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมที่หลงคิดว่าสินชัยเป็นผู้บริสุทธิ์ซึ่งทันทีที่เขารู้ความจริงชินกิจก็คิดจะชดใช้ด้วยการช่วยสองแม่ลูกเอาผิดกับสินชัยอีกครั้งแต่พวกเธอก็มีอคติกับเขาไปเสียแล้วและนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาจงเกลียดจงชังสินชัยมาจนถึงทุกวันนี้มุกมณีไม่เพียงแต่ถูกชินกฤษเมินใส่เธอเท่านั้นแต่ไทม์ยังห้ามไม่ให้เธอเข้าไปในโชว์ไทม์อีกเป็นอันขาดเพราะเกรงว่าเธอจะสร้างเรื่องเสื่อมเสียให้กับบริษัทของเขาโดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่มุกมณีสงสัยนั้นเป็นความจริงมีการลักลอบส่งเด็กในสังกัดไปขายตัวจริงๆและคนที่เป็นตัวการสำคัญก็คือคนในอย่างนิรพัฒน์นั่นเองก่อนหน้านี้ธุรกิจลับๆของนิรพัฒน์เคยเกือบถูกเอวาแฉมาแล้วแต่เธอก็รอดมาได้เพราะลูกน้องของสินชัยพลั้งมือฆ่าเอวาตายไปเสียก่อนนิรพัฒน์จัดการอำพรางเรื่องนี้เป็นอย่างดีจนสินชัยนึกสงสัยอยู่เงียบๆว่าทำไมคนอย่างเธอต้องมาคุกคีกับเรื่องสกปรกเหล่านี้อีกทั้งเธอยังกระตือรือร้นที่จะขอพบและทำความรู้จักกับท่านผู้มีอิทธิพลและคอยคุ้มครองเขามาโดยตลอดอีกด้วยมุกมณีเกือบถอดใจกับเรื่องนี้หากไม่ใช่เพราะพิมพ์ขวัญหาคนมาถอดรหัสฮาร์ดดิสก์ของเอวาจนได้พวกเธอรีบเปิดดูข้อมูลในนั้นและพบหลักฐานรูปถ่ายที่ชี้ชัดว่ามีนักแสดงในสังกัดโชว์ไทม์ทั้งอดีตและปัจจุบันเข้าไปขายตัวในโรงแรมของสินชัยจริงๆและยังไม่ทันที่จะได้ดูข้อมูลจนครบถ้วนชินกฤษที่เพิ่งรู้ตัวว่ามุกมณีหยิบฮาร์ดดิสก์นั้นมาจากบ้านของเขาก็ตามมาทวงคืนเสียก่อนและนำมาสู่เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่ทำให้ฮาร์ดดิสก์อันนั้นตกแตกเสียหายสถานการณ์กับตาลปัดคราวนี้มุกมณีเป็นฝ่ายโกรธชินกฤษบ้างเพราะเธอคิดว่าเขาจงใจทำฮาร์ดดิสก์นั้นพังเพื่อปกปิดและทำลายหลักฐานเรื่องการขายตัวในบริษัทของเขาซึ่งชินกฤษก็ต้องหาทางมาง้อและพิสูจน์ตัวเองว่าเขาก็เพิ่งรู้เรื่องนี้กว่ามุกมณีจะยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาช่วยเหลือแม้คราวนี้จะเตือนตัวเองว่าให้คิดแต่เรื่องงานไม่มีเรื่องหัวใจเข้ามาปะปนก็ตามทั้งสองวางแผนล่อบีน่าเด็กในสังกัดโชว์ไทม์ที่มีหลักฐานชัดเจนว่าขายตัวมาคาดคั้นหาคำตอบว่าใครคือหนอนบนไส้ในบริษัทที่คอยส่งเด็กให้กับสินชัยแต่บีน่าก็ให้คำตอบเขาไม่ได้เพราะเธอรวมทั้งเด็กๆคนอื่นๆที่ขายตัวก็ไม่เคยเจอหน้าคนที่เธอเรียกว่าคนกลางหรือมิดเจเลยได้แต่เพียงติดต่อการทางโทรศัพท์เท่านั้นอย่างไรก็ตามเธอได้ให้ข้อมูลว่าสินชัยเก็บหลักฐานเกี่ยวกับธุรกิจค้ากรรมของเขาไว้ในคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานที่โรงแรมมุกมณีและชินกฤษจึงวางแผนปลอมตัวเป็นเชฟเข้าไปทดสอบฝีมือทำอาหารและลวงข้อมูลทั้งหมดออกมาจนได้ความสำเร็จในภารกิจที่ทำร่วมกันทำให้มุกมณีและชินกฤษกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันอีกครั้งแต่กันนั้นก็ยังตั้งท่าปฏิเสธหัวใจตัวเองจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองรู้ว่าเมื่อหลายปีก่อนพวกเขาเคยคุยและประทับใจกันทางโทรศัพท์มาแล้วครั้งหนึ่งมุกมณีเคยโทรไปหาทนายเพื่อปรึกษาเรื่องการฟ้องหย่าของพ่อกับแม่และเธอก็เพิ่งรู้ว่าทนายที่เธอคุยด้วยวันนั้นคือชินกฤษนั่นเองถึงตอนนี้ทั้งสองจึงไม่อยากปฏิเสธพรหมลิขิตที่กำหนดให้ทั้งคู่ได้คู่กันอีกต่อไปพวกเขาต่างปล่อยตัวปล่อยใจให้ความสัมพันธ์แนบชิดยิ่งกว่าเดิมแต่มุกมณีกับชินกฤษก็ไม่ใช่คู่เดียวที่มีความสัมพันธ์ก้าวไปอีกขั้นเพราะหลังจากที่พลอยมณีเปิดใจสารภาพรักกับไทม์และเธอก็ต้องผิดหวังเธอจึงเริ่มหันมาเห็นความดีที่จิมเพียรทำให้เธอก่อนจะยอมเปิดใจลองคบกับเขาซึ่งทำให้พิมพ์ขวัญที่เผลอใจหวั่นไหวกับจิมได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ถึงจุดแฮปปี้เอนดิ้งพวกเขาดีใจได้เพียงแค่ข้ามคืนก็ต้องตื่นมาพบกับข่าวร้ายว่าสินชัยใช้เส้นสายของท่านทำให้ไม่มีใครเอาผิดธุรกิจค้ากรรมของเขาได้มี
มีหนำซ้ำยังมาขู่มุกมณีว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายถ้าเธอนำเรื่องนี้ไปทำเป็นข่าวมุกมณีและชินกฤษจำต้องถอยออกมาจากสินชัยและพุ่งเป้าไปที่การตามล่าและกระชากหน้ากากคนกลางพวกเขาขอความร่วมมือกับลูกพี่ลูกน้องของปรเมศที่เคยเป็นลูกค้าของสินชัยให้ล่อคนกลางออกมาพบแต่อีกฝ่ายกลับรู้ตัวทันเสียก่อนมีหนำซ้ำยังโทรมาบอกให้มุกมณีเลิกตามเรื่องของเธอไม่เช่นนั้นคนรอบตัวของเธอจะเดือดร้อนคนกลางไม่ใช่แค่ขู่แต่ยังทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยการนำเรื่องที่ปรเมศเป็นเกย์ไปใช้สังคมรู้จนทำให้ปรเมศและคามินตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศมุกมณีเสียใจที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนแต่ปรเมศก็ไม่ได้โทษเธอแถมยังบอกให้เธอสู้ต่อไปมุกมณีจึงตั้งใจที่จะขุดคุยเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดและไม่นานนักเธอก็ได้เบาะแสสำคัญเมื่อพิมพ์ขวัญเห็นว่าแก้วคริสตัลที่ญาติของปรเมศได้รับเป็นของสมนาคุณจากคนกลางนั้นเหมือนกับที่เธอเคยเห็นนิรภัทรถืออยู่ไม่ผิดเพี้ยนมุกมณีที่สงสัยนิรภัทรมาพักใหญ่ค่อนข้างมั่นใจว่านิรภัทรคือคนกลางเธอจึงเข้าไปสืบประวัติของอีกฝ่ายก่อนจะรู้ว่าครอบครัวที่นิรภัทรอาศัยอยู่ด้วยนั้นไม่ใช่แม่แท้ๆมุกมณีเริ่มสงสัยในตัวตนและวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของนิรภัทรพร้อมๆกับที่ฝ่ายไอทีของโชว์ไทม์กู้ข้อมูลฮาร์ดดิสก์ของเอวาได้อีกครั้งซึ่งมุกมณีก็ได้เห็นข้อมูลส่วนที่เธอยังไม่ทันได้ดูในคราวก่อนและพบว่ามีข้อมูลของผู้หญิงชื่อพัชชาซึ่งชินกฤษบอกว่าเป็นคนที่เขาเคยรู้จักแต่ไม่ยอมบอกรายละเอียดมากกว่านั้นยิ่งสร้างความคลุมเครือให้มุกมณีฝ่ายนิรภัทรเมื่อรู้ตัวว่าทุกคนเริ่มสงสัยเธอไม่ได้นิ่งนอนใจเธอเร่งให้สินชัยพาเธอไปพบกับท่านของเขาซึ่งยิ่งทำให้เขาเกิดความระแวงสงสัยจึงลองใจด้วยการบอกให้นิรภัทรทำลายโชว์ไทม์ให้เขาดูเพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าเธอจงรักภักดีต่อเขาจริงๆนิรภัทรหนักใจมากเพราะเธอไม่ตั้งใจจะทำร้ายใครขนาดนั้นอีกทั้งเธอยังรักชินกฤษอยู่แต่เมื่อรู้ข่าวว่ามุกมณีได้ย้ายเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับชินกฤษเธอจึงรู้ตัวว่าไม่มีหวังในตัวเขาอีกแล้วนิรภัทรตัดสินใจลาออกจากโชว์ไทม์พร้อมทั้งทิ้งระเบิดใส่ความไทม์ว่าเป็นเอเจนซี่จัดหาเด็กไปปนเปื้อนคนใหญ่คนโตขณะที่ไทม์วิ่งวุ่นแก้ปัญหาของตัวเองนั้นชินกฤษก็พบหลักฐานจากรูปถ่ายที่บ่งชี้ว่านิรภัทรกับพัชชาอาจจะเป็นคนคนเดียวกันพร้อมทั้งเล่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้มุกมณีฟังว่าเป็นเพื่อนในคณะที่ค่อนข้างเก็บตัวและไม่มีเพื่อนนักชินกฤษสงสารจึงเข้าไปให้ความสนิทสนมพัชชาเรียนเก่งจึงช่วยติวให้ชินกฤษจนเขาสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้ซึ่งคืนก่อนที่เขาจะบินนั้นตรงกับวันเกิดของพัชชาพอดีเขาสัญญาว่าจะไปฉลองวันเกิดกับครอบครัวของเธอซึ่งพัชชาก็ให้ที่อยู่มาแล้วแต่สินชัยซึ่งในตอนนั้นยังเป็นรุ่นพี่ที่เขาให้ความเกรงใจกลับลากเขาไปเลี้ยงฉลองจนเขาเมามายตื่นมาอีกทีก็รุ่งเช้าแล้วและต้องเตรียมตัวบินจนกระทั่งไปถึงต่างประเทศแล้วจึงได้รู้ว่าคืนนั้นสินชัยพาพรรคพวกบุกไปทำลายครอบครัวของพัชชาทั้งปุยบุยำเธอและเธอก็เข้าใจผิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อรู้เช่นนั้นมุกมณีก็พยายามเข้าไปคาดคั้นความจริงจากนิรภัทรแต่เธอก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับขณะเดียวกันสินชัยก็รู้ความจริงว่านิรภัทรคือคนเดียวกันกับพัชชาเขาจึงวางแผนหลอกเธอว่าจะพาไปทำความรู้จักกับท่านเคราะห์ดีที่นิรภัทรรู้ตัวก่อนเธอหนีออกมาได้ก่อนจะถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บนิรภัทรได้รับความช่วยเหลือจากชินกฤษและมุกมณีเธอจึงยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้พวกเขาฟังว่าเมื่อ10 ปีก่อนนั้นพ่อของเธอเป็นทนายตั้งใจจะแฉเรื่องคอร์รัปชันจนถูกหมายหัวจากผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งที่ส่งสินชัยและพรรคพวกมาทำลายหลักฐานและจัดการพ่อของเธอโชคดีที่เธอและแม่หนีออกมาได้ทั้งสองพยายามเรียกร้องความยุติธรรมแต่เมื่อไม่เกิดผลใดๆจึงตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาแต่ความแค้นที่มันสะสมในอกทำให้พัชชาตัดสินใจผ่าตัดแปลงโฉมใหม่เป็นนิรภัทรและกลับมาเมืองไทยเพื่อแก้แค้นสินชัยและชินกฤษแต่ไม่นานนักเธอก็รู้ว่าชินกฤษไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเธอจึงแฝงตัวไปเป็นคนส่งเด็กให้สินชัย
เพื่อหาคำตอบว่าท่านของสินชัยคือใครนั่นเอง มุกมณีและชินกฤษตกลงที่จะช่วยนิรภัสหาคำตอบนั้นประจวบเหมาะพอดีกับที่ชอบพกาอดีตคู่มั่นของชามกลับมาเมืองไทยและเปรยๆว่าเคยเห็นสินชัยแวะไปบ้านท่านสุรชิตซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลและเป็นลุงของเพื่อนเธออยู่บ่อยๆพวกเขาจึงสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นท่านของสินชัยจริงๆนั่นไม่ใช่การสันนิษฐานที่ผิดเลยสุรชิตคือท่านของสินชัยจริงๆแต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้ตอนนี้ท่านสุรชิตนอนเป็นผักอยู่บนเตียงไม่มีฤทธิ์เดชใดๆอีกซึ่งสร้างความกุ้มใจให้กับสินชัยเป็นอย่างยิ่งเพราะเท่ากับว่าไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเขาอีกแล้วสินชัยพยายามปกปิดเรื่องนี้ให้นานที่สุดหารู้ไหมว่าพวกชินกฤษวางแผนเปิดโปงทุกอย่างไว้หมดแล้วในที่สุดทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยออกมาหลักฐานการทุจริตที่ท่านสุรชิตทำไว้ร่วมกับสินชัยถูกเปิดโปงจนเขาต้องติดคุกขณะที่ครอบครัวของนิรภัสพ้นมลทินโดยที่เธอยอมรับความผิดทางกฎหมายทั้งหมดทุกอย่างจึงลงเอยด้วยดีรวมถึงเรื่องของมุกมณีและชินกฤษที่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกันเสียทีไม่ผิดไปจากที่บุพเพได้ร้อยเรียงมาไว้เลยติดตามชมกันได้ในละครเรื่องบุพเพร้อยร้ายออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีเริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ 26 พฤษภาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ